หลังจากที่ทำข้อมูลเกี่ยวกับค่า ignore pdef ไปนะครับจะไม่ทำค่า ignore mdef ก็กระไรอยู่ก็เลยจัดให้ทันทีหลังจากที่ผมอัปโหลดคลิปนั้นเสร็จนะครับแต่ว่าอาจจะปล่อยคลิปช้านิดนึงในส่วนของ ignore mdef เราหาได้จากไหนบ้างนะครับก็เหมือนกันกับทาง ignore pdef เลยก็จะมีในส่วนของ TOC อาวุธในส่วนนี้แล้วก็ขนนกกับ skill guild แต่ว่าสัดส่วนของการเพิ่มขึ้นของ ignore เนี่ยทางฝั่ง ignore mdef จะน้อยกว่าของ ignore pdef อยู่มากเลยนะครับอย่างอันนี้ก็ที่ skill level 80 ignore pdef เพิ่ม100แต่ว่า ignore mdef เนี่ยเพิ่มแค่25หน่วยเท่านั้นเองขนนกก็เหมือนกันกับทางฝ่ายกายภาพเลยนะครับตรงนี้สัดส่วนของการเพิ่มขึ้นของตัว ignore ที่เป็นหน่วยเนี่ยก็น้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีอยู่1ส่วนที่เป็น ignore แล้วให้ค่าเทียบเท่ากับของ ignore pdef เลยก็คือตรงส่วนของ opmal นะครับตรงส่วนนี้จะเห็นว่าเป็น7หน่วยอันนี้ก็เป็น9หน่วยนะครับแต่ถ้าผมลองสลับสเตตให้ทุกคนดู ignore mdef 9หน่วยจะเปลี่ยนเป็น ignore pdef 9หน่วยเหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าถ้าใครกำลังหาค่า ignore อยู่แล้วได้ค่า ignore p หรือ ignore m มาก็นำมาเปลี่ยนเป็น ignore p หรือ ignore m ที่ทุกคนต้องการได้ในการใช้ stat converter ตรงหน้านี้เลยนะครับ ignore สูงสุดของตัวละครนี้นะครับจะอยู่ที่524ตรงส่วนนี้ต่ำสุดที่ทำได้นะครับของตัวละครนี้จะอยู่ที่111ปัจจุบันยังทำให้ลงไปต่ำกว่านั้นไม่ได้นะครับจริงๆก็ทำได้แหละแต่ว่าไม่มีทรัพยากรในการถอดออฟของ TOC ก็เลยไม่ได้ทำนะครับจะสตาร์ทการทดสอบอยู่ที่111แล้วก็พยายามที่จะเพิ่มขึ้นทีละ50หน่วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าดาเมจที่ได้เนี่ยต่อการขยับนอเดฟ50หน่วยเนี่ยให้ดาเมจเราประมาณไหนนะครับการทดสอบก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือจะไม่ใช้การ์ดหรือว่าอะไรเลยจะขยับตรงที่เป็นส่วนของขนนกเท่านั้นนะครับทางฝั่งตัวละครที่ป้องกันเหมือนกันก็ไม่ได้ใช้เลยแล้วก็วิสาจจะมีสกิลที่ทำให้มีโอกาสชนะธาตุตรงนี้ใช่ไหมส่วนตัวก็เลยไม่ได้อัพนะครับเพื่อป้องกันการแกว่งของดาเมจที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็เลยเลือกที่จะไม่อัพไปเลยดีกว่าวิเคราะห์ค่า ignore mdef ต่อดาเมจนะครับข้อมูลทดสอบเป้าหมาย ignore mdef เท่ากับ 1,045 หน่วยนะครับตัวละครของผมเองนั่นเองการเพิ่มขึ้นของ ignore damage ทั้งหมด400หน่วยเนี่ยให้ damage เพิ่มเติมขึ้นมาถึง 80% เลยนะครับจากค่าตรงนี้ค่าแรกเริ่มของการทดสอบ damage เริ่มต้นที่ทำได้นะครับในการทดสอบครั้งนี้ก็อยู่ที่ 34,450 อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยจาก damage สูงสุดที่สมมติว่าผมทำได้ 3,500 อะไรประมาณนี้มันมีครั้งที่ตีได้ 3,500 สูงสุดผมก็เอามาบวกกับครั้งที่ต่ำสุดอาจจะเป็น34,000ประมาณนี้แล้วผมก็เอามาหาร2อีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้แหละจำค่าเป๊ะๆตรงนี้ไม่ได้นะว่าเท่าไหร่ไม่เป็นไรยิ่งเราลดช่องว่างของ defense ได้จะยิ่งทำให้ดาเมจสูงขึ้นนะครับเหมือนในฝั่งของ ignore pdef เลยนะครับแต่ว่าสัดส่วนของการได้มาซึ่ง ignore mdef เนี่ยจะน้อยกว่าของ ignore pdef ค่อนข้างมากแต่ว่าการหาค่า m damage ของทางฝั่งสายเวทเนี่ยจะง่ายกว่านะครับไม่รู้ว่าเป็นตรงจุดนี้ด้วยหรือเปล่าเลยทำให้การที่เราต้องการหาค่าignore mdef เนี่ยมันยากกว่าอันนี้จะเป็นตารางที่ผมทำการทดสอบนะครับ ignore mdef 100ติดลบอยู่900หน่วย damage 34,000ตรงนี้นะครับ setting เป็นที่ 0% เพิ่มมา39หน่วย damage ก็ขึ้นมาประมาณ 5% นะครับพอขยับขึ้นมาเป็น200จาก150นะครับ damage ก็ขยับขึ้นอีกช่วงพีคของ damage ที่ได้จากการที่เราเพิ่มค่าเจาะก่อนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่150ตรงนี้เลยนะฮะจะสังเกตว่าเพิ่มขึ้นมาเกือบ 8% เลยทีเดียวจากค่าเริ่มต้นที่ประมาณ5%โดดขึ้นไปช่วงนี้ก็8%อันนี้ก็9%เลยนะฮะช่วงหลังก็เพิ่มขึ้น10เยอะมากเลยนะปัจจุบันผมไม่รู้ว่าคนที่มีขนนกเยอะๆตอนเนี้ยทำ ignore เวทเนี่ยได้เท่าไหร่กันแล้วนะตัวละครนี้ก็มีประมาณนี้524นะครับปัจจุบันค่าเฉลี่ยต่อหน่วยนะครับของ50หน่วยของค่า ignore mdef เนี่ยจะอยู่ที่8% นะครับโดยเฉลี่ยนะกระดกลิ้นทำไมวะนั่นแหละโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ 7.8% แต่ว่าตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวละครที่เราเจอค่า ignore mdef ก็เฉลี่ยกันออกไปนะครับ100 150เพิ่มขึ้นมา 7.3 200ไป250 6.7 250ไป300นะครับ7กว่า 7.7 300 350ก็ 7.6 นะครับ350ถึง400ก็ 8.9% 450อยู่ที่ 8.41% นะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ 6-7%
8%เนี่ยสบายๆเลยสำหรับการเพิ่มขึ้นของค่า ignore นะทำไม 50% ถึงไม่เท่ากันทุกช่วงนะครับผลของ ignore MDF ไม่ใช่เส้นตรงนะครับเพราะว่าสูตรของดาเมจตอบสนองต่อค่า defense ที่ศัตรูเหลืออยู่นั้นเราก็ไม่สามารถ apply ได้ว่า50หน่วยของ ignore MDF จะเป็นดาเมจ 7.8% เสมอนะครับก็ใช้เป็นการตีคร่าวๆแล้วกันนะแต่ว่าการเพิ่มขึ้น50หน่วยของ MDF เนี่ยของ Ignore MDF เนี่ยให้ผลที่คุ้มค่าแน่นอนนะครับจากประสบการณ์ของผมจะสังเกตว่าจากกราฟนี้ก็ค่อยๆขยับขึ้นในทิศทางที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับไม่เหมือนกับทาง Ignore PDF ที่พอขยับมาถึงจุดหนึ่งแล้วหัวมันจะค่อนข้างหักขึ้นแบบนี้เลยแต่ทางฝั่งของ Ignore MDF เนี่ยจะขยับขึ้นแบบว่าค่อนข้างสวยนะสรุปนะครับสำหรับศัตรูที่ MDF อยู่ที่1,000 กว่าซึ่งนี่ยังไม่ได้รวมในส่วนของ Buff Assumption จากพระอีกนะครับค่า Ignore MDF ให้ผลที่ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ยังเพิ่มต่อได้ดีจนถึง524ไม่รู้ว่าคนที่มีขนนกเยอะกว่านี้จะให้เจาะเกาะที่ดีมากขนาดไหนหรือว่าได้ดาเมจเพิ่มเติมมากขนาดไหนเหมือนกันนะครับปัจจุบันก็ทำการทดสอบได้เพียงแค่เท่านี้นี่เองดาเมจจากจุดเริ่มต้นนะครับก็เพิ่มมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ 60,000 กว่าเกือบ2เท่านะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับกายภาพเนี่ยผมว่ากายภาพยังโหดกว่าในเรื่องของการปั๊มค่าเจาะเกาะนะค่าเฉลี่ยในช่วง150-450เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.8% ต่อ50 Ignore MDF แต่การทดสอบจริงเนี่ยจะให้ผลประมาณอยู่ที่6.7 ถึง 9% เลยแล้วแต่ช่วงของมันนะครับจากข้อมูลนี้นะครับ Ignore MDF คุ้มมากเลยนะครับสำหรับสายเวทโดยเฉพาะเวลาที่เจอเป้าหมายที่มีค่า MDF ที่สูงนะก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าถ้าค่า Ignore MDF ถ้าคุณได้มาโดยที่ไม่ต้องเสียสละขนาดเผ่าอะไรพวกนี้นะครับเป็นการแลกมาที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับในอนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาการ์ดที่เป็นเจาะเกาะเวท 10%เข้ามาในเวอร์ชัน RO คลาสสิกหรือเปล่าแต่ทางฝั่ง Global เนี่ยจะมีการ์ดที่ใส่เครื่องประดับนะครับก็คือทำการเจาะเกาะเวท 10% หวังว่าข้อมูลชุดนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วหัวข้อการทดสอบหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรก็ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะครับถ้าใครอยากให้ทดสอบอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับช่วงนี้หายทำคลิปหน่อยไม่รู้ว่าจะหายไปอีกกี่วันนะครับหลังจากนี้ก็ชาวแชทที่อยู่ในไลฟ์สตรีมก็อย่าเพิ่งด่ากันนะครับหรือว่าด่าได้นะครับแต่ว่าโดกูด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ